รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับบริษัทโฟโตฮัทกรุ๊ปประเทศไทยจำกัดเสนอสนับสนุนโดย Photo Hut Group เข้าใจกล้องรู้ใจคุณเก็บเป็นภาพนี่เลยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปถ่ายภาพกันที่น้ำตกค่ะให้อาจารย์มาพักผ่อนชาร์จแบตที่นี่ก่อนเลยแลนโชชันวีรีสอร์ทค่ะอาจารย์บรรยากาศสวยมากข้างในมีกิจกรรมเยอะแยะเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวให้อาจารย์นั่งพักก่อนละกันเดี๋ยวหนูไปเช็คอินให้ค่ะได้เลยรีบๆเลยนะค่ะ2 ห้องที่จองไว้ค่ะเสร็จยังครับ เสร็จแล้วค่ะอาจารย์นี่เลยเรียบร้อยแล้วที่นี่เสาว่ายน้ำสวยด้วยค่ะเหรอจริงป่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปแถวเสาว่ายน้ำกันไปกันค่ะสวยงามท้าทายและให้ความบันเทิงนี่คือนิยามสำหรับ Rancho Chanvi Resort and Country Club สนามกอล์ฟสไตล์รีสอร์ทที่ออกแบบบนแนวคิดและความตั้งใจให้สนามกอล์ฟแห่งนี้เป็นสนามกอล์ฟสำหรับทุกคนในครอบครัวสัมผัสโอโซนธรรมชาติอันบริสุทธิ์พร้อมชื่นชมความสวยงามของธรรมชาติแห่งเขาใหญ่อาจารย์คะที่นี่นอกจากในห้องพักของเราเนี่ยจะสวยมากแล้วข้างนอกนี่สวยมากๆเลยเขาตกแต่งแบบอังกฤษตอนใต้ค่ะนี่เหมือนเรานั่งมานี่นึกว่าอยู่ในประเทศอังกฤษใช่ต้อง speak English ด้วยไหมคะ yes no โอเค ไม่เอาดีกว่าแต่ว่าจะบอกว่านอกจากบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะคะอาจารย์หันไปดูด้านหลังนู่นมีสระว่ายน้ำแล้วก็ตรงบาร์นั่นเราสามารถว่ายน้ำเราไปนั่งดื่มอะไรตรงบาร์ได้เลยครับเลิศมากค่ะแต่กิจกรรมไม่ได้มีแค่นี้นะคะมีอะไรบ้างว่ามาเห็นหนูใส่เสื้อผ้าแบบนี้อาจารย์คิดว่าหนูจะไปทำอะไรคะจะไปประกวดอะไปขี่ม้าแดงได้อย่างนี้ นี่หนูออกจะดูเป็นแบบโรดิโอนี่นักขี่ม้าเต็มตัวเลยนะคะอีกหนึ่งกิจกรรมที่แลนโชชันวีรีสอร์ทเขามีให้ที่นี่มีขี่ม้าค่ะแต่ที่นี่เป็น3 กอล์ฟด้วยไม่ใช่เหรอมีสนามกอล์ฟ18 หลุมด้วยค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้หนูพร้อมแล้วอาจารย์ไปขี่ม้ากันดีกว่าครับไปเลยนี่เลยค่ะอาจารย์คะ
ครับ เดี๋ยวหนูจะได้ขี่ม้าแล้ว เอา จริงๆที่นี่มีม้าเยอะมากเลย อืม ที่หนูเล็งๆไว้มี2ตัวตัวนู้นชื่อคิวดาโก้ค่ะอาจารย์ ครับ แต่ตัวนี้ชื่อ คิว เช็ค ดาโก้นี่เช็ค พยางค์เดียวเรียกง่ายดีค่ะร เอา บ สิ กวนอาจารย์เก็บภาพหนูตอนอยู่บนหลัง ครับ ม้าให้ด้วย เดี๋ยวจะเก็บภาพมา อ่าฮะ ฮะ แล้วหนูอะคะ อ๋อเป็นตัวประกอบได้ นี่ค่ะคุณผู้ชมคะเวลาจะขึ้นมานี่เอาเท้าซ้ายเหยียบตรงนี้เหยียบตรงโคนแล้วก็มือจับนี่ไว้นะคะทฤษฎีดูดีค่ะ เดี๋ยวมาดูปฏิบัติ แล้วก็ดึงตัวขึ้นไป ครับ โอเค สนับสนุนโดย บัตรโฟโต้ฮัทวีซ่าการ์ดเติมความสุขเรื่องกล้องในบัตรเดียว หนังสือโฟโต้สตอรี่วอลลุ่ม 2 ตอนสะพายกล้องท่องเที่ยว ถึงแล้วค่ะที่นี่เลยน้ำตก เหวสุวัตรนะครับ ถูกต้องค่ะอาจารย์คะตอนนี้นะคะ เราอยู่ตรงทางที่กำลังจะเดินลงไป ใช่ เดินลงไปไม่เยอะค่ะ เดินลงไปนิดเดียวก็จะถึงน้ำตกแล้วแล้วก็ เราไปชมความสวยงา ใช่ ม เรามาช่วงหน้าฝนด้วย ครับ น่าจะได้เห็นน้ำเยอะ โอเค แต่จะค่อนข้างอันตรายนิดนึง ลุยเลยดีกว่า ไปลุยกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เป็นจุดชมวิวใช่ไหมคะ ครับตรงนี้เป็นจุดชมวิว จุดแรก เฮ้ย สวยอ่ะ นี่เลยค่ะอาจารย์อย่าง ครั ที่ บ เห็นน้ำตกที่ไหลมาจากเมื่อกี้ที่เรานั่งรถผ่านมาคือเขื่อนลำตะคองนั่นเอง อ๋อวิ่งจากเขื่อนลำตะคองแล้วก็ ใช่ มาตรง นี่ เห เล วย สุวัตรนี่ ใช่ค่ะ อ๋อ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่พูดถึงใครก็รู้จักนี่ก็ได้มุมถ่ายภาพเยอะไหมคะอาจารย์ ตรงนี้ก็ได้อีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เราได้ต้นไม้เป็นกรอบบนนะครับ ค่ะ แล้วก็ เฮ้ยจริง มี ด้วย หินนะครับหินบริเวณเนี้ยเป็นตัวชี้นำสายตาเข้าสู่บริเวณน้ำตกนะ ค่ะ ค
มุมนี้ก็จะได้มุมที่นี่กรอบของต้นไม้เนี่ยต้นไม้เนี่ยมันเว้าเข้ามา พอดีเลย โค้งมาเลยเป็นกรอบด้านบน ค่ะ แล้วก็หินเนี่ยก็มีกรอบด้านล่างนะ อ่ะ แล้วก็น้ำตกก็อยู่ตรงกลาง กลาง ภาพนะสวยงาม ต้องสูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพื่อให้กิ่งไม้เนี่ยเป็นฉากหน้าใช่ไหมแล้วตรงนี้มีต้นไม้ที่เป็นกรอบนะแล้วเอาน้ำตกไว้ทางซ้ายนิดหนึ่งนะแล้วยกขึ้นมานิดหนึ่งแสงมันเยอะพอแสงเยอะเนี่ยทำให้ชัตเตอร์สปีดมันเร็วใช่ไหมเพราะว่าแสงมันเข้าเยอะ เพราะฉะนั้นผมเลยต้องเอาฟิลเตอร์ CPL อีกตัวหนึ่งพอดีผมเอามา 2 ตัว ใส่ซ้อนเข้าไปเพื่อให้แสงเข้ามาน้อยลงไปอีก ซ้อนกันอีกเลย จริงๆ ถ้ามีฟิลเตอร์ ND ND ค่ะ นะจะดีที่สุด ND ใส่ ND เข้าไป ก็จะช่วยทำให้แสง เพราะว่า ลง ผมถ่ายเพื่อจะให้สายน้ำตรงเนี้ยวิ่งผ่านหน้าเลนไปเนี่ยมีสายน้ำวิ่งปึ๊บแล้วตรงนู้นก็จะมีน้ำตกใช่ไหมไหลมาเป็นทอด เป็นโค้ง ๆโฟโต้สตอรี่ สนับสนุนโดยแบตเตอรี่คอมมี่ขุมพลังที่โปร่ง วัน นี่เราจะใช้เทคนิคอะไรในการถ่ายน้ำตกเหวสวนคะเนี่ย น้ำตกเนี่ยนะครับเวลาถ่ายเนี่ยจะให้สวยเนี่ยน้ำตกเนี่ยเส้นสายของน้ำตกต้องมีความฟุ้งเบอร์ ค่ะ มันจะมีความรู้สึกว่ามันกำลังเคลื่อนไหวอยู่ มันดูแบบ แต่ถ้าเราถ่ายแบบสต็อปแอคชั่นคือถ่ายออโต้ธรรมดาเนี่ยนะครับสายน้ำตกก็แข็งกระด้าง ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้สปีดชัตเตอร์ช้า ค่ะ พอใช้สปีดชัตเตอร์ช้า ความสำคัญก็จะอยู่ที่ขาตั้งกล้องต้องออกมาด้วย ต้องมีนี่ด้วย นคบ เพราะว่า ส่วนใหญ่ก็มาเที่ยวบางทีแบบน้ำตกแบบว่าต้องเดินไกล ก็เลยไม่ได้พกขา ไม่ ก็ แบก เสียดายไม่ได้รูปสวยๆกลับบ้าน ค่ะ นะก็อาจจะต้องขยันพกหน่อยก็คือพกขาตั้งกล้องมา ถือมาด้วย เลือกที่ ค่ะ มีความแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบา ค่ะ นะครับและหักมุมได้นะครับ ใช่ เพราะว่าเวลาเราวางบนโขดหินเนี่ยแน่นอนโขดหินจะมีความสูงต่ำไม่เท่า มั กัน ไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องลดขาแต่ละขาเนี่ยไม่เท่ากันหรือบาง ค่ะ ทีอาจจะต้องกางมากกางน้อย ใช่ นะซึ่งขาพวกเนี้ยก็จะทำได้อย่างเช่นหนวดโกนออกมานะขากางขามากขึ้นน้อยลงได้ ก็เจ๋งค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้ ค่ะ เสร็จแล้ววิธีการเซตค่าวันนี้เราใช้กล้อง Canon EOS 700D นะครับ 700D ก็เป็นกล้องค่อนข้างรุ่นใหม่ แล้วก็ติดเลนส์มุมกว้างนะเพราะเดี๋ยวเราไปจังหวะที่เราไปถ่ายตรงบริเวณหน้าน้ำตกว่าเราอยากได้มุมกว้างนะมีแลนด์สเคปมีพวกต้นไม้ด้วยมีโขดหินอะไรเงี้ยก็จะสวยงามนะครับพอติดเลนส์มุมกว้างเสร็จอันดับต่อมาคือว่าเนื่องจากว่าเราต้องการให้แสงเข้าน้อยเพราะยิ่งช่วงที่แดดจัดๆเนี่ยแสงเนี่ยจะเข้ามาก ค่ะ พอแสงเข้ามากถึงแม้เราจะพยายามที่จะหลีรูรับแสงลงให้เล็กๆแล้วนะชัตเตอร์สปีดก็ยังช้าไม่ได้เพราะช้าป๊อปแสงก็จะโอเวอร์ ค่ะ ก็จำเป็นที่เราต้องเอาฟิลเตอร์เข้ามาบัง ต้องใส่ เราก็ ฟิลตอ ผมก็ ด้วย จะใช้ฟิลเตอร์ของ Rodenstock Circular Polarizer มันจะตัดแสงเงาสะท้อนอยู่แล้ว ก็บริเวณที่เป็นพื้นน้ำเนี่ย ค่ะ ที่จังหวะที่น้ำตกลงมาเนี่ยตรงน้ำตรงนั้นเนี่ย ตรงน้ำ ส่วนใหญ่ก็จะมีเงาสะท้อน ค่ะ นะเราก็จะสามารถตัดเงาสะท้อนได้โดยการหมุน ค่ะ ไปเรื่อย
แล้วดูที่ช่องมองภาพเงาก็จะหายไป า อันที่สองคือ ค่ะ มันจะลดแสงนะลดแสงจากด้านนอกเข้ามาในกล้องลงไปในตัวด้วยคล้ายๆกับใส่แว่นกันแดดให้กับกล้อง โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ ก็จะได้สองอย่างนะก็ ไม่ จะ น่า ใส่ เชื่ เข้า อ ไปนะครับ ลองใส่ดู พอใส่เข้าไปเสร็จปั๊บ เรียบ ที ร้อย นี้อันดับต่อมา ค่ะ เราก็เปิดออนนะครับ จริงๆ เราใช้โหมดทีวีก็ได้แต่วันนี้ TV เราจะลองใช้โหมด AV AV เพื่อควบคุมรูรับแสงให้เล็กที่สุด เสร็จแล้วให้กล้องมันคำนวณค่าแสงแล้วก็เปิดชัตเตอร์สปีดที่ค่อนข้างช้าให้เรา ค่ะ ช้าเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับสภาวะแสง ถ้าแสงมากมันก็จะช้าได้น้อยหน่อย ค่ะ ถ้าแสงน้อยเราก็ช้าได้มากห มา น่อย ขึ้น จึงเป็นสาเหตุที่บางทีเขาถ่ายน้ำตกเนี่ยชอบถ่ายในช่วงที่เช้า เช้า หรือช่วง มืด เย็น นี้ ๆเพราะแสงจะไม่จัดมาก ค่ะ นะจะได้น้ำตกที่สวยงาม ค่ะ นะที่โหมด AV เราก็ดูที่ช่องมองภาพ ค่ะ เนี่ยจอนะครับ เราก็จะเปิด F เป็น F 22 F 22เรียบร้อย อันดับ 2 ISO ค่าความไวแสง ปกติ ค่ะ ถ้าเราไปตั้งออโต้ไว้เนี่ยพอคำนวณปั๊บชัตเตอร์สปีดเริ่มช้ากล้องมันจะพุช ISO ให้เราคือดัน ISO สูงขึ้นโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นเราจะล็อก ISO ไว้ที่ 100 เอาแค่100 พอ แล้วกด ISO นะปุ่มจะอยู่ด้านบนนะครับ ค่ะ ด้านบนนะ วันนี้ กดลงไปปั๊บเห็นไหมปกติถ้าเป็นออโต้เราก็เซตมาที่100นะครับเซตมาที่100ทีนี้การกดชัตเตอร์เนี่ยถ้ามีรีโมท สาย ห รั รื ด อมีสายรั่นชัตเตอร์ ค่ะ ก็จะเป็นประโยชน์นี่บังเอิญเราเริ่มติดตัวมาเพราะฉะนั้นเราจะใช้โหมดเซลล์ไทม์เมอร์ อ๋อ ก็คือให้มันตั้งเวลาถ่าย ค่ะ แต่ตั้งเวลาถ่ายแบบช่วงสั้นๆสัก2 วินาทีนะครับ แค่นั้นพอ เพื่อให้จังหวะที่เรากดปั๊บนะครับ แล้วเราละมือมา 1-2 แล้วมันถึงจะถ่าย กล้องจะได้นิ่งน จะได้ กล้อ นิ่งที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็มาเซตที่เรื่องของเซลล์ไทม์เมอร์นะครับ กดปุ่มนี้นะปุ่มนี้กดปั๊บ ค่ะ เลื่อนมาที่เซลล์ไทม์เมอร์นะเซลล์ไทม์เมอร์อยู่ตรงนี้นะ2 วินาที ค่ะ เสร็จแล้ว ปึ๊บ พร้อม เรียบ แล้ว ร้อย โอเค ง่ายๆแค่นี้เลยใช่ไหมคะอาจา ใช่ ย์ ครับ แค่ตั้งปรับรูรับแสงปั๊บปุ๊บเอาขากล้องมาด้วย แล้วก็ ถูกต้อง ตั้งเซลล์ทัมเมอร์ ใช่ นะคะ เสร็จแล้ว ค่นี้ เราไปหามุม หามุมสวยๆถ่ายภาพกัน นะครับไป ค่ะ ไปกันเลยดีกว่า ยังมีมุมให้ถ่ายอีกเยอะเลยค่ะ การถ่ายน้ำตกเนี่ยต้องขยันพกขาตั้งกล้อง เพราะว่าเราเวลาถ่ายน้ำตกเนี่ยถ้าเราถ่ายออโต้เนี่ยออกมาน้ำจะแข็งๆเป็นเส้น ค่ะ ๆแข็งเหมือนกับแบบน้ำมันฟีดไว้อะ stop action ซึ่งการที่เราจะถ่ายน้ำตกเนี่ยจำเป็นต้องใช้สปีดชัตเตอร์ช้า เพื่อให้น้ำมันไหลออกมาเพราะไหลออกมาฟุ้งมีความเบลอมีความเคลื่อนไหวตลอดเวลา ค่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ขาตั้งกล้องสังเกตว่าผมจะใส่ฟิลเตอร์ 4PL ด้วย เพื่อที่จะตัดเงาสะท้อนที่บริเวณผิวน้ำในขณะเดียวกันมันจะลดแสงเข้า เพราะว่าผมต้องการสปีดชัตเตอร์ช้าๆแสงต้องเข้าน้อยๆหน่อยก็ดีภาพถ่ายที่สวยงามและมีความหมายที่ดีเป็นสิ่งที่มีคุณค่าต่อจิตใจหลายครั้งภาพถ่ายเป็นสิ่งที่สอนและให้ข้อคิดดีๆการถ่ายภาพจึงเป็นความสุขรูปแบบหนึ่งที่ผมแสวงหาอยู่เสมอขอทุกท่านถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับ